แล้วบ่เห็นความเทแค่ที่แปลว่าห่วงจึงอยากถามทวงถึงเหตุผลที่คุณเงียบไปบ่มีเวลาบ่ว่างมาหาก็พอเข้าใจแต่วันนี้ห่างหายเหมือนตั้งใจลืมกันประคองคืนวันอยู่ด้วยงานด้วยการเฝ้าสบตาหน้าจอรอรับสายไอโทรเติมฝันอาการเงียบไปสื่อความหมายบอกใจไว้วันหนึ่งคำขอต่อวันนั่นคือสัญญาณห่วงใยได้ยินคำว่าเหนื่อยไหมได้ใจกลับมาเกินครึ่งได้ฟังคำว่าคิดถึงก็มีความล้าลดหายแค่ถามก็รู้สึกดีความรักที่รู้สึกได้อยากให้มีเวลาให้ใจถึงบ่มีเวลาให้เจอหน้าจอว่างงานรับสัญญาณคิดหอดบ่ได้อายเป็นยังไปเฝ้าทวงถามในใจเสมอบอกใครให้รอลืมแล้วบอกจะถึงให้เมื่อบ่ว่างมารับมาเจอถามกันแน่เด้อว่าอยู่จังใดหน้าจอว่างงานรับสัญญาณคิดหอดบ่ได้อายเป็นยังไปเฝ้าทวงถามในใจเสมอบอกใครให้รอลืมแล้วบอกก็ถึงให้เมื่อบ่ว่างมารับมาเจอถามกันแน่เด้อว่าอยู่จังใด